การครองจีวรแบบห่มดองการนุ่งห่มจีวรของพระภิกษุมีอยู่3แบบใหญ่ๆด้วยกันคือการห่มดองห่มลดไหล่หรือห่มบวบและการห่มคลุมสำหรับพระภิกษุและสามเณรบวชใหม่ตลอดการอบรมจะใช้การห่มดองเพื่อความคล่องตัวในการทำกิจวัตรกิจกรรมต่างๆอีกทั้งยังเป็นการนุ่งห่มที่ง่ายดูเรียบร้อยธรรมัดทแมงโดยให้จับคู่พับผ้าและครองผ้าเพื่อฝึกความมีน้ำใจช่วยเหลือซึ่งกันและกันอีกด้วยเริ่มต้นด้วยการนุ่งสบงนุ่งสบงให้ยาวใต้เข่าลงมาครึ่งหน้าแข้งให้ขอบสบงเสมอกันเป็นปริมณฑลคือด้านหน้าและด้านหลังยาวเท่ากันด้านข้างซ้ายขวาไม่พองลักษณะเป็นทรงกระบอกไม่ย้วยหน้าย้วยหลังพับชายสบงให้พับทบไปทางขวา 1-2 รอบก่อนความกว้างประมาณ 4-5 นิ้วมือจากนั้นพับสลับฟันปลาเข้าหาตัวรัดประคตเอวโดยคาดบริเวณสะดือผูกเป็นเงื่อนแล้วรัดให้แน่นพอดีไม่แน่นหรือหลวมเกินไปโดยสอดไปข้างใต้ของสายรัดประคตจัดแต่งสบงให้เรียบร้อยจัดเก็บชายผ้าด้านหน้าและด้านข้างซ้ายขวาสังเกตดูว่าด้านข้างต้องเรียบไม่พองออกมาสบงต้องยาวเลยเข่าลงมาครึ่งหน้าแข้งชายผ้าด้านหน้าด้านหลังต้องเสมอกันเป็นทรงกระบอกวิธีการครองจีวรแบบห่มดองเริ่มต้นด้วยการจับคู่พับผ้าให้หน้ากว้างประมาณ1 คืบพับทบ 1-2 รอบแล้วสลับฟันปลาจากนั้นดึงชายผ้าออกมาข้างหนึ่งประมาณ1 ศอกหรือ 1-2 ช่วงรอยพับยกแขนขวาขึ้นแล้วนำมุมผ้าพาดบนไหล่ซ้ายใช้มือขวาจับผ้าที่ไหล่ซ้ายให้จีวรโอบหลังสอดรักแร้ขวาโอบหน้าอกทาบบนบ่าซ้ายจับชายจีวรที่จีบไว้พาดบนบ่าซ้ายให้ห้อยลงมาจัดแต่งจีวรให้เรียบร้อยทั้งด้านหน้าด้านหลังโดยให้ชายด้านล่างจีวรเสมอกับสบงเป็นปริมณฑลหรือเลยลงมาปิดสบงเล็กน้อยโดยไม่ย้วยหน้าย้วยหลังจากนั้นนำสังคติพาดที่ไหล่ซ้ายโดยหันด้านที่เป็นจีบรอยพับออกด้านนอกจัดแต่งผ้าสังคติให้เสมอกับชายจีวรไม่เหลื่อมกันทั้งด้านหน้าด้านหลัง วิธีสังเกต
ถ้าเป็นพระภิกษุให้แนวตะเข็บของจีวรผ้าที่พับอยู่ด้านบนก่อนนุ่งห่มให้กักคะเนประมาณติ่งหูดังตัวอย่างเมื่อผ้าจีบลงมาแล้วจะได้ระยะที่พอดีแต่ถ้าเป็นสามเณรแนวตะเข็บผ้าดังกล่าวจะอยู่ด้านหลังดังนั้นหลังจากพิธีบรรพชาเป็นสามเณรถ้ายังไม่ได้เข้าพิธีอุปสมบทเพื่อเป็นพระภิกษุให้นุ่งห่มแบบสามเณรไปก่อนจนถึงพิธีอุปสมบทค่อยเปลี่ยนเป็นนุ่งห่มแบบพระเพื่อเข้าพิธีเพื่อความถูกต้องคาดผ้ารัดอกโดยทาบจากแผ่นหลังมาด้านหน้ารัดอกบริเวณราวลิ้นปี่กัดคะเนให้ปลายของผ้ารัดอกด้านซ้ายยาวกว่าด้านขวาพอประมาณผูกผ้ารัดอกโดยเริ่มจากขวาทับซ้ายดังตัวอย่างเมื่อรัดอกเสร็จแล้วสำรวจความเรียบร้อยการนุ่งห่มอีกครั้งการครองจีวรด้วยตนเองก็เช่นกันสามารถทำได้ง่ายๆดังตัวอย่างและเมื่อประกอบกิจกรรมนานๆจีวรที่ห่มอยู่เริ่มหลุดลุ่ยจนดูไม่งามแล้วมีวิธีการจัดแต่งจีวรง่ายๆคือดึงชายผ้าที่ทับกันจากไหล่ซ้ายออกมาใช้มือซ้ายดึงยกจีบผ้าที่พาดอยู่ไหล่ซ้ายขึ้นพอประมาณจากนั้นสอดชายผ้าเข้าไปใหม่แล้วดึงผ้าลงมาทับกันเหมือนเดิมจัดจีวรและผ้ารัดอกให้เรียบร้อยเท่านี้ก็สามารถห่มดองครองผ้าได้อย่างงดงามไม่หลุดลุ่ยเป็นปริมณฑลตลอดช่วงเวลาของการประกอบกิจวัตรกิจกรรมในแต่ละวันพระภิกษุที่นุ่งห่มเรียบร้อยจะไม่เป็นที่รังเกียจของใครแต่ถ้านุ่งห่มไม่เรียบร้อยเป็นภาษาพระเรียกว่านุ่งชั่วห่มชั่วทำให้ไม่น่าเข้าใกล้ขวางหูขวางตาซ้ำยังเป็นอันตรายต่อเพศตรงข้ามดังนั้นพระภิกษุสามเณรผู้บวชใหม่หรือบวชนานแล้วก็ตามพึงเอาใจใส่การนุ่งห่มให้เรียบร้อยงดงามไม่ดูเบาเพื่อเป็นที่ตั้งแห่งศรัทธาแก่ญาติโยมและผู้พบเห็นยังความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาสืบต่อไป